จริงๆแล้ว Facebook ดักฟังข้อมูลส่วนตัวการสนทนาของคนที่ใช้ Facebook ทั่วโลกหรือเปล่าสัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นข่าวใหญ่ครับเมื่อสำนักข่าวชื่อดังอย่าง Bloomberg รายงานว่า Facebook แอบดักฟังจริงๆเขามีแหล่งข่าวเป็นผู้เกี่ยวข้องในโปรเจกต์นี้เลยระบุว่า Facebook เนี่ยจ้างพนักงาน outsource หลายร้อยคนมาทำการวิเคราะห์ข้อความเสียงของผู้ใช้ที่ได้มาจากบริการต่างๆของ Facebook โหหลายคนอึ้งฮะข้อความเสียงต่างๆที่ Facebook ให้วิเคราะห์มีทั้งเสียงสนทนาโต้ตอบบางทีก็มีคำหยาบคายโดยทาง Facebook ไม่ได้ระบุข้อความเสียงเหล่านี้ว่าได้มาจากบริการตัวใดของ Facebook แล้วก็ไม่ทราบเหตุผลว่า Facebook ทำลงไปเพื่ออะไรต่อมาตัวแทนของ Facebook ออกมายอมรับครับว่ามีการวิเคราะห์ข้อความเสียงของผู้ใช้จริงๆและจะไม่ทำอีกต่อไปจริงๆไม่ได้ทำมานานแล้วคือเราระงับโครงการไปก่อนหน้านี้กว่า1 สัปดาห์นะฮะหลังจากที่ทางบริษัทพบว่า Apple และ Google ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้เช่นเดียวกันเรียกว่า Facebook ไหวตัวทันก็เลยเลิกก่อนจะเป็นข่าวแต่สุดท้ายก็เป็นข่าวอยู่ดีและ Facebook ก็โดนแฉว่าทำอยู่ดีครับสำนักข่าว Bloomberg นะครับรายงานว่าสาเหตุที่ทาง Facebook ต้องจ้างพนักงานคนนอกหรือ outsource มาตรวจสอบข้อความเสียงดังกล่าวเพื่อเป็นการทดสอบความสามารถของ AI ที่พวกเขาพัฒนาขึ้นเพื่อจะให้สามารถทำงานแปลงข้อความเสียงเป็นข้อความตัวอักษรอัตโนมัติได้อย่างแม่นยำนั่นเองทั้งนี้หากใครมีโอกาสได้ชมภาพยนตร์สารคดีที่ชื่อว่า The Great Hack ผ่านทาง Netflix นะครับที่เคยชมเรียกว่าการขึ้นให้การต่อสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาเมื่อปีที่แล้วจะพบว่ามิสเตอร์มาร์คนะฮะคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเคยให้ข้อมูลไว้ชัดเจนนะครับเคยพูดด้วยว่าบริษัทของผมไม่เคยแอบดักฟังผู้ใช้งานไมโครโฟนเพื่อนำข้อมูลไปสร้างประโยชน์ต่อจากการทำโฆษณาแบบ Target Advertising อย่างเด็ดขาดแต่เมื่อมีข่าวหลุดออกมาขนาดนี้ครับหลายคนก็เลยอดไม่ได้ที่ตั้งคำถามว่าเอ้าเชื่อได้แค่ไหนแค่ไหนที่บอกว่าไม่เคยใน Facebook บอกว่าจะไม่นำข้อมูลเสียงของผู้ใช้บริการไปทำอย่างอื่นมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าต่อไปนี้เราจะไว้ใจใครได้บ้างในการปกป้องข้อมูลไม่ให้รั่วไหลไปได้อีกยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของการอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลเสียงตัวแทนของ Facebook เนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบคือผู้ที่อนุญาตให้นำเสียงไปวิเคราะห์เท่านั้นไม่ใช่คนใช้ทั่วไปคราวนี้หลายคนก็เลยงงว่าแล้วในแอปพลิเคชันของ Facebookมันมีปุ่มตรงไหนให้อนุญาตให้นำเสียงไปวิเคราะห์ด้วยทุกคนก็งงถ้าคุณผู้ชมรู้บอกผมนิดนึงนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีปุ่มนั้นจริงหรือนะครับตอนนี้กลายเป็นประเด็นตั้งคำถามว่าเราไปเผลอแบบ accept หรือ allow ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่า Facebook เป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่ใครๆก็รู้จักหลายคนมีมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเป็นไอดอลที่ผ่านมามีกรณีอื้อฉาวมากน้อยขนาดไหนข้อมูลทั้งหมดนี้เราอ้างอิงมาจากสำนักข่าวใหญ่ๆทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นด้วยกรณีการตรวจพบโฆษณาทางการเมืองจากเพจและบัญชีปลอมที่มีต้นต่อจากรัสเซียช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปี 2016 ผลจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ Facebook ต้องแก้ไขปัญหาข่าวปลอมหรือ Fake News อย่างหนักเช่นจ้างทีมพิเศษขึ้นมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะให้ความรู้กับผู้คนแต่ Facebook ก็ยังถูกตั้งคำถามถึงเรื่องประสิทธิภาพในการจัดการแก้ไขปัญหา Fake News ตอนนั้นเป็นประเด็นใหญ่ปี 2016ต่อมาครับมีนาคมปี 2018 ถ้าจำกันได้ Facebook โดนหนักอีกครั้งเมื่ออาจารย์ด้านจิตวิทยาคนหนึ่งนะครับไปดึงข้อมูลจากผู้ใช้งานรวมถึงเพื่อนของผู้ใช้แล้วส่งต่อให้บริษัท Cambridge Analytica และ SCL Group ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Cambridge Analytica รวมถึงคุณ Christopher Wylie จากบริษัท Unilever Technologies นะครับทำให้ตอนนั้น Facebook ถือว่าละเมิดผิดกฎข้อตกลงที่ทำไว้กับทั้ง3ฝ่ายที่สั่งให้ลบข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้ทิ้งเสียให้หมดนะครับแต่ปรากฏว่า 17 มีนาคม ปี 2018 Facebook มาแถลงว่า Cambridge Analytica เป็นฝ่ายหนึ่งใน3ฝ่ายที่ไม่ยอมทำลายข้อมูลนั้นประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับท้ายที่สุดกรณีนี้ Facebook ถูกตั้งคณะกรรมการสอบเป็นคณะกรรมการการค้านะครับของสหรัฐตัดสินให้จ่ายค่าปรับสูงถึง 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับหรือประมาณ 155,000 ล้านบาทฐานบกพร่องการป้องกันข้อมูลความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ให้รั่วไหลนี่เป็นการปรับสูงสุดในประวัติการเท่าที่เคยมีมาของคณะกรรมาธิการการค้าของสหรัฐนอกจากนี้ Facebook ก็ยังถูกสอบสวนในปมอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับเช่นการนำเบอร์โทรศัพท์ของผู้ใช้งานที่อ้างว่าจัดเก็บเพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัยแต่นำไปใช้เพื่อประโยชน์ด้านโฆษณาแบบนี้เป็นต้นต่อมาครับในเดือนกันยายนปี 2018 Facebook ออกมาแถลงอีกครั้งนะครับว่าถูกโจมตีผ่านช่องโหว่ของฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Real Asซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เปิดให้ผู้ใช้สามารถดูโปรไฟล์ของตนเองในแบบที่ผู้อื่นเห็นได้ซึ่งเจ้าช่องโหว่นี้เองครับอาจทำให้ผู้โจมตีพวกแฮกเกอร์นะครับยึดบัญชีของผู้ใช้คนอื่นมาเป็นของตนเองได้เลยซะอย่างนั้นฮะซึ่งต่อมา Facebook ก็แถลงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจมีคนได้รับผลกระทบถึง30 ล้านบัญชี
นะครับเดือนธันวาคมปีที่แล้วปี 2018 Facebook ก็ออกมาขอโทษนะครับว่าเขาพบช่องโหว่ที่ทำให้แอปจากภายนอกเข้าถึงรูปภาพที่ถูกอัปโหลดเข้าสู่ระบบของ Facebook แม้ว่าจะไม่ได้โพสต์จริงก็ตามซึ่งคาดว่าผู้ได้รับผลกระทบอีกราวๆ 6,800,000 คนทำให้แอปภายนอกกว่า 1,500 แอปเข้าถึงรูปภาพเหล่านี้เป็นเวลาเกือบ 2 สัปดาห์เข้าไปขโมยรูปภาพในแอปของ Facebook ได้เอาละใช่ฮะประเด็นตามมาอีกเรื่อยๆครับทั้งเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลอย่างเมษายนที่ผ่านมาก็ชัดเจนนะครับว่าอยู่ๆ Facebook ก็ขอรหัสผ่านอีเมลในการเปิดบัญชี Facebook ใหม่บางส่วนและเมื่อให้ไปก็จะมีการดึงรายชื่อผู้ติดต่อจากผู้ให้บริการอีเมลโดยไม่ได้ขอความยินยอมจากผู้ใช้ Facebook รายใหม่ๆซึ่งต่อมา Facebook ก็เลิกใช้วิธีนี้ไปฮะแล้วก็ยอมรับว่ามีการดึงข้อมูลโดยไม่ได้ตั้งใจมีรายชื่อติดต่อถูกดึงไปราวๆ 1,500,000 รายชื่อฮะหลังจากนั้นครับเดือนพฤษภาคม Facebook ก็มีการแถลงผ่านเว็บไซต์ถึงกลไกการปรากฏตัวของโพสต์และโฆษณาต่างๆบน News Feed ของคุณอย่างโฆษณาที่จะขึ้นมาจากข้อมูลทางประชากรศาสตร์ความสนใจเว็บไซต์ที่เราเคยไปเยี่ยมชมซึ่ง Facebook ตอนนั้นยืนยันว่าไม่มีการส่งข้อมูลแบบระบุตัวตนกลับไปให้ผู้ที่ลงโฆษณาเด็ดขาดและมีปุ่มทำไมฉันถึงเห็นโพสต์นี้ไว้ให้ดูสาเหตุที่โพสต์หรือโฆษณานั้นปรากฏตัวอยู่แล้วไม่มีการพูดถึงการดักฟังเสียงใดๆเพื่อการโฆษณาแต่ในท้ายที่สุดข่าวเรื่องของการดักฟังก็หลุดออกมาเพราะว่าทีมงานของ Facebook ยอมรับแล้วนะครับว่าทำมาเพื่อจะไปพัฒนา AI ในการแปลเปลี่ยนคำสั่งจากเสียงให้เป็นข้อความและมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook ก็เคยเอ่ยคำขอโทษออกมาในระหว่างให้การต่อวุฒิสภาคองเกรสหลังเกิดกรณี Cambridge Analytica โดยเขายอมรับอย่างชัดเจนในครั้งนั้นว่ามันเป็นความผิดของผมเองผมขอโทษผมเริ่มต้น Facebook และพัฒนามันมาและผมต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ดังนั้นเรื่องนี้ต้องรอดูกันต่อนะครับว่า Facebook จะกู้วิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นในหลายระลอกได้อย่างไรเพราะว่าความเชื่อมั่นนี้น่าจะมีผลต่อโปรเจกต์นะครับคริปโตเคอเรนซีที่ว่ากันว่าจะมาแน่ในปีหน้าแต่ตอนนี้เหมือนถูกเบรกถูกดึงไว้อยู่นั่นก็คือ Libra นั่นเองถ้า Libra ซึ่งมีองค์กรใหญ่ๆนะครับให้ความร่วมมือจะมาเป็นโหนดสำคัญกับ Facebook ในปีหน้าแล้วว่ากันว่า Libra จะกลายเป็นเงินส่วนกลางของโลกให้คนไม่ต้องพกเงินสดอีกต่อไปในอนาคตอันใกล้5 ปี 10 ปีก็ว่ากันไปถูกระงับยับยั้งด้วย trust ที่หายไปของผู้คนที่ใช้ Facebook เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวน่าจับตามองครับว่าในท้ายที่สุดแล้ว Facebook จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้ยังไงแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือเราคงอยากรู้นะว่าข้อมูลที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั้งคุยโทรศัพท์กับเพื่อนทั้งเมาส์กับเพื่อนเวลาที่เผลอเปิดแอป Facebook ทิ้งไว้มันมีข้อมูลของเราหลุดไปให้กับทีมงาน Facebook ดักฟังมากน้อยขนาดไหนไม่มีใครตอบได้จริงๆฮะ